หลายคนคงทราบดีแล้วถึงความแตกต่างระหว่างโบสถ์คริสต์ที่มีจุดประสงค์เพื่อให้ประชาชนคนทั่วไปได้เข้าถึงซึ่งความจริงสามารถแตกแยกย่อยได้อีกหลายประเภทแล้วแต่วัตถุประสงค์ขนาดและรูปแบบแต่มักถูกเรียกโดยรวมนะครับว่าโบสถ์ขณะที่อารามคริสต์มีไว้ให้นักบวชหรือนักพรตได้อยู่ร่วมกันเป็นชุมชนและถือวินัยแบบเดียวกันซึ่งในประวัติศาสตร์นั้นนักบวชในศาสนาคริสต์มักจะไม่ค่อยพบปะผู้คนแต่ด้วยความยากลำบากในการใช้ชีวิตสันโดษและเมื่อมีผู้ศรัทธาเข้ามาใช้ชีวิตแบบนักบวชมากขึ้นพวกเขาจึงเริ่มมารวมตัวกันและในที่สุดก็มาอยู่ร่วมกันจึงเป็นที่มาของอารามหรือ monastery ซึ่งต่อจากนี้เราจะพาทุกคนไปชม10อารามคริสต์ที่สวยงามน่าทึ่งจากประเทศต่างๆกันครับงานรายได้ดีได้เที่ยวฟรีรอบโลกทำงาน3ปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนเพื่อทำงาน F&B Service กับโรงแรมหรือเรือสำราญคิดถึงเรามารุโชติเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันฝันให้ไกลไปให้ถึง 1. อารามอันโกบาซาอารามอันโกบาซาเป็นอารามนิกายโรมันคาทอลิกที่ตั้งอยู่ในเมืองอันโกบาซาทางตอนกลางของประเทศโปรตุเกสก่อตั้งโดยพระเจ้าอาฟงซูที่1แห่งโปรตุเกสในปี 1153 และพัฒนาความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับสถาบันกษัตริย์โปรตุเกสเรื่อยมาตลอดประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า7ศตวรรษโดยลักษณะของอารามจะเป็นอาคารแบบโกธิกแห่งแรกในโปรตุเกสนับเป็นหนึ่งในอารามคริสเตียนยุคกลางที่สำคัญที่สุดของประเทศ2. อารามซูเมล่าอารามแห่งนี้ตั้งอยู่บนหน้าผาสูงชันที่ระดับความสูงประมาณ 1,200 เมตรบนเทือกเขาพอนติกในเมืองทับซอนประเทศตุรกีเป็นอารามกรีกออร์โธดอกซ์ที่ก่อตั้งขึ้นในปี 386 รัชสมัยของจักรพรรดิทีโอโดซิอุสที่1แห่งโรมันโดยมีตำนานเล่าขานกันว่านักบวช2 คนรับหน้าที่ก่อตั้งอารามบนพื้นที่แห่งนี้หลังจากค้นพบสัญลักษณ์อันน่าอัศจรรย์ของพระแม่มารีในถ้ำบนภูเขาซึ่งตลอดระยะอันยาวนานอารามแห่งนี้พังทลายลงมาแล้วหลายครั้งแต่ก็ได้รับการบูรณะโดยจักรพรรดิโรมันหลายพระองค์จวบจนศตวรรษที่ 13 ที่กลายมาเป็นรูปแบบที่ปรากฏให้เห็นในปัจจุบัน 3. อารามออสตรอกอารามออสตรอกเป็นอารามในนิกายออร์โธดอกซ์ซีเรียที่สร้างขึ้นในหินขนาดใหญ่ในดานิลอฟการ์ดใกล้กับที่ราบเยโลปาลิซีในประเทศมอนเตเนโกรสร้างขึ้นเพื่ออุทิศแด่นักบุญเบซิลแห่งออสตรอกนักบุญผู้ฝังร่างไว้ณอารามแห่งนี้ทั้งยังเป็นหนึ่งในสถานที่แสวงบุญที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศอันที่จริงอารามออสตรอกก่อตั้งขึ้นในศตวรรษที่ 17แต่รูปลักษณ์ที่ได้เห็นกันในปัจจุบันได้รับการบูรณะขึ้นในปี 1923 ถึง 1926 หลังจากเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ได้เผาทำลายส่วนสำคัญของอารามไป 4. กือเยวอแปแชสกาวารากือแยวอแปแชสกาวาราหรือที่รู้จักกันในชื่อมูอารามถ้ำเคียฟเป็นอารามคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ในกรุงเคียฟประเทศยูเครนนับตั้งแต่ก่อตั้งเป็นอารามถ้ำในปี 1015 อารามแห่งนี้ก็กลายเป็นศูนย์กลางที่โดดเด่นของศาสนาคริสต์นิกายอีสเทิร์นออร์โธดอกซ์ในยุโรปตะวันออกภายในอารามมีอนุสรณ์สถานทางสถาปัตยกรรมมากมายตั้งแต่หอระฆังใหญ่มหาวิหารระบบถ้ำใต้ดินและกำแพงป้อมปราการหินที่แข็งแกร่ง5. อารามเจลาติอารามเจลาตินับเป็นอารามแห่งแรกในประเทศจอร์เจียที่เป็นหนึ่งในศูนย์วัฒนธรรมและกลุ่มปัญญาชนมาอย่างยาวนานก่อตั้งขึ้นในปี 1106 โดยพระเจ้าเดวิดที่ 4 มหาราชผู้สร้างยุคทองของจอร์เจียดังนั้นอารามแห่งนี้จึงเป็นแบบอย่างแสดงถึงยุคทองแห่งจอร์เจียด้วยการใช้ความงามของสีทองในการสร้างภาพวาดและอาคารต่างๆภายในอารามเจลาติประกอบไปด้วยโบสถ์เวอร์จินโบสถ์นักบุญจอร์จและนักบุญนิโคลัสทั้งยังมีสถาบันการศึกษาที่มีความสำคัญในฐานะศูนย์กลางการศึกษาและวิทยาศาสตร์ในยุคกลางของจอร์เจียอีกด้วย 6. เขาแอร์ทอส เขา
เขาแอร์ทอสเป็นภูเขาและคาบสมุทรทางตอนเหนือของประเทศกรีซทั้งยังเป็นที่ตั้งของอารามนิกายอีสเทิร์นออร์โธดอกซ์ถึง20แห่งในบรรดาอารามทั้งหมดนี้เป็นอารามของรัสเซีย1แห่งบัลแกเรีย1แห่งและเซอร์เบียอีก1แห่งนอกเหนือจากนั้นก็เป็นของกรีกมีนักบวชพำนักอยู่ทั้งสิ้นกว่า 1,400 คนโดยผู้ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในเขาแอร์ทอสได้จะเป็นผู้ชายเท่านั้นดังนั้นนักบวชที่อาศัยอยู่ในอารามจึงมีเพียงนักบวชชายเท่านั้นนอกจากนี้ยังมีชุมชนชาวโรมาเนียและบัลแกเรียของนักบวชคริสเตียนที่ยึดหลักปฏิบัติตามหลักความสันโดษซึ่งอารามของแต่ละประเทศก็จะได้รับการสนับสนุนจากประเทศของตนเอง7. อารามริลาอารามริลาหรือที่รู้จักกันในชื่ออารามนักบุญอีวานแห่งริลาเป็นอารามอีสเทิร์นออร์โธดอกซ์ที่ใหญ่ที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุดในประเทศบัลแกเรียตั้งอยู่ในเทือกเขาริลาทางตะวันตกเฉียงเหนือในหุบเขาลึกของแม่น้ำริลาที่ระดับความสูง 1,147 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลภายในอุทยานธรรมชาติอารามริลาเชื่อกันว่าอารามนี้ก่อตั้งโดยนักบุญอีวานแห่งริลาในศตวรรษที่10ในช่วงการปกครองของจักรพรรดิปีเตอร์ที่1แห่งรัสเซียจึงตั้งชื่ออารามแห่งนี้ตามชื่อของท่านในส่วนของเหล่านักบวชของอารามแห่งนี้พวกเขาจะอาศัยอยู่ในถ้ำที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากอารามมากนักโดยปราศจากวัตถุสิ่งของหรือทรัพย์สินเงินทองใดๆในขณะที่กลุ่มสานุศิษย์ผู้มีศรัทธาจะเดินทางขึ้นมาบนเทือกเขาเพื่อรับฟังคำสอนสั่ง8. อารามนักบุญแคทเธอรีนอารามนักบุญแคทเธอรีนตั้งอยู่บนคาบสมุทรซีนายในประเทศอียิปต์บริเวณปากช่องเขาตรงเชิงเขาซีนายอารามแห่งนี้สร้างขึ้นตามคำสั่งของจักรพรรดิยูสตินิอานุสที่1หรือจัสติเนียนมหาราชแห่งจักรวรรดิไบเซนไทน์โดยเชื่อว่าสถานที่ตั้งอารามคือสถานที่ที่โมเสสได้เห็นพุ่มไม้ที่กำลังลุกไหม้ภายในอารามจะมีหอสมุดที่เก็บรักษาชุดหนังสือโคเด็กซ์หรือหนังสือโบราณที่เขียนด้วยลายมือไว้หลายเล่มทั้งยังเป็นสถานที่เก็บรักษาเอกสารที่เขียนด้วยมือที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกเป็นรองเพียงหอสมุดของวาติกันเท่านั้นนอกจากนี้อารามนักบุญแคทเธอรีนยังเป็นอารามออร์โธดอกซ์ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นอารามคริสเตียนที่เก่าแก่ที่สุดในโลกแม้ว่าอารามนักบุญแอนโทนีที่ตั้งอยู่ตรงข้ามทะเลแดงในทะเลทรายทางตอนใต้ของกรุงไคโรก็อ้างสิทธิ์เป็นอารามคริสเตียนที่เก่าแก่ที่สุดเช่นเดียวกัน9. เอลเอสโกเรียลเอลเอสโกเรียลหรืออารามหลวงซานโรเดนโซเดเอลเอสโกเรียลตั้งอยู่บนเชิงเขากวาดารามาในประเทศสเปนอารามแห่งนี้มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกเป็นศูนย์กลางทางการเมืองของอาณาจักรสเปนภายใต้การปกครองของพระเจ้าเฟลิเปที่2แห่งสเปนพระองค์ทรงแต่งตั้งควนบัลติสตาเดโตเลโดสถาปนิกและประติมากรชื่อดังจากกรุงมาดริดที่เคยทำงานให้มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์มารับหน้าที่สถาปนิกก่อสร้างในปี 1559โดยมีจุดมุ่งหมายในการออกแบบสร้างเอลเอสโกเรียลให้เป็นอนุสรณ์สถานเพื่อระลึกถึงบทบาทของสเปนในฐานะศูนย์กลางของโลกคริสเตียนปัจจุบันนับเป็นหนึ่งในสถานที่ของราชวงศ์สเปนควบคู่ไปกับการเป็นอารามพิพิธภัณฑ์และสถานศึกษา10. เมทิโอราชื่อของอารามแห่งนี้เป็นภาษากรีกแปลว่าล่องลอยอยู่ในอากาศเป็นหนึ่งในอารามที่ใหญ่ที่สุดสูงชันที่สุดและสำคัญที่สุดในบรรดาอารามอีสเทิร์นออร์โธดอกซ์ในประเทศกรีซรองจากเขาแอร์ทอสโดยเมทิโอราจะมีอารามคริสต์6แห่งสร้างขึ้นบนเขาหินทรายธรรมชาติในภาคกลางของกรีซประมาณศตวรรษที่ 13-14 ซึ่งทำเลที่ตั้งของอารามนี้เหมาะสมสำหรับนักบวชเป็นอย่างมากเนื่องจากห่างไกลจากความวุ่นวายทางการเมืองและสามารถควบคุมการเข้าสู่อารามได้อย่างสมบูรณ์ดังนั้นการเข้าถึงอารามจึงเป็นเรื่องยากต้องใช้บันไดยาวผูกเข้าด้วยกันหรือตะข่ายขนาดใหญ่สำหรับใช้ลากทั้งสินค้าและผู้คนขึ้นมาซึ่งสิ่งนี้เชื่อมโยงเข้ากับความเชื่อทางศาสนาที่ว่าหากเชือกนี้ขาดก็เป็นเพราะพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าที่ทรงปล่อยให้มันขาดนั่นเองครับ